ลองมาดูคำตอบนะครับว่าน่าจะตอบว่าอะไรนะครับทีนี้ก็จะเริ่มจากถ้าย่อหน้าไหนสั้นเนี่ยเราก็ถ้ามีแค่บรรทัด2บรรทัดเราก็อ่านทั้งหมดก็ได้นะครับโอเคลองมาดูในเรื่องที่2เลยนะครับเรื่องนี้เป็นเกี่ยวกับ insomnia in America นะครับ insomnia หมายถึงโรคนอนไม่หลับนะครับคือถ้านิสิตไม่รู้คำนี้นิสิตสามารถเดาได้จากข้อความที่มันอยู่ใกล้เคียงกับคำนี้นะครับเช่นเขาพูดว่า 10 million Americans have chronic insomnia เราไม่รู้หรอกนะครับว่าอาการ insomnia คืออะไรเขาบอกว่าคนอเมริกันนับ10 ล้านคนเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เรียกว่า insomnia สักอย่าง chronic แปลว่าเรื้อรังนะครับทีนี้ถ้าเราจะสามารถคาดเดาได้นะครับเราก็จะต้องมาดูประโยคถัดไป instead of sleeping เราสามารถเดาได้เลยว่าอาการที่เรียกว่า insomnia เนี่ยน่าจะหมายถึงเกี่ยวกับการนอนใช่ไหมครับการนอน they spend their nights tossing and turning twisting and shifting นะบอกว่าเขาก็จะเป็นยังไงเลยนะครับใช้เวลาในการนอนเนี่ยมากนะครับโดยการแบบ tossing and turning ก็พลิกไปพลิกมานะครับขดตัวไปยกตัวมาอะไรเงี้ยแต่ทั้งหมดเนี่ยถ้าพูดเป็นภาษาไทยเราก็จะพูดว่ากระสับกระส่ายนั่นเองครับใช้เวลานอนในตอนกลางคืนเนี่ยก็กระสับกระส่ายครับประมาณนั้นเราสามารถคาดเดาได้ว่าคำว่า insomnia น่าจะหมายถึงอาการนอนไม่หลับนั่นเองนะครับโดยที่บางทีเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ความหมายของคำนี้แต่ก็อาศัยข้อความแวดล้อมหรือว่า context เป็นตัวเดาความหมายของคำที่เราไม่ทราบนะครับ insomnia น่าจะเกี่ยวกับการนอนแต่ว่าถ้าการนอนปกติเขาคงไม่เอามาให้เราอ่านนะคงต้องเป็นอาการผิดปกติเกี่ยวกับการนอนแน่นอนนะครับก็เดาได้ว่ามันน่าจะเป็นอาการนอนไม่หลับนะครับหรือว่าโรคนอนไม่หลับนะครับที่เรื้อรังนะ chronic นะครับต่อมาประโยคที่2นะครับ What causes this chronic insomnia อะไรเป็นสาเหตุทำให้เกิดปัญหานี้นะครับก็พูดต่อไป For years it was thought that psychological problems were the only culprit นะครับบอกว่าเป็นเวลานับนานหลายปีนะครับที่มีความเชื่อว่าปัญหาทางด้านจิตใจ psychological problems นะครับเป็นปัญหาเดียวทีนี้เราอาจจะไม่ทราบคำว่า culprit ก็ได้ C U L P R I T นะครับ culprit นะครับเราก็อย่างที่ผมบอกนะครับถ้านิสิตใช้เทคนิคเรื่องโครงสร้างไวยากรณ์มาช่วยในการอ่านก็ได้นะครับจำได้ไหมครับตอนที่เราพูดกันเรื่องของประธานของประโยคแล้วก็ n1 เท่ากับ n2 เนี่ยตรงนี้ก็เป็นตัวบอกได้ว่าคำศัพท์ที่เราไม่ทราบเนี่ย n2 คืออะไร n2 ก็คือ n1 ถามว่า culprit คืออะไร culprit ก็คือ problems นั่นเองนะครับเห็นไหมครับการที่ใช้โครงสร้างทางไวยากรณ์มาเนี่ยถ้าเราสามารถเอามาปรับใช้กับการอ่านก็จะทราบได้เหมือนกันว่าสิ่งที่เป็นคำที่เราไม่รู้เนี่ยคืออะไรนะครับก็ข้างหน้าคือมีคำว่า problem ใช่ไหมแสดงว่าข้างหน้ากับข้างหลังเป็นสิ่งเดียวกันถามว่า problem คืออะไร problem ก็คือ culprit นั่นเองนะครับใช้โครงสร้างไวยากรณ์มาบอกนะครับเห็นไหมนี่บอกว่า were นะครับ verb to be ไม่ว่าจะเป็น is am are was were บอกว่า n1 สิ่งที่เป็นคำนามที่อยู่ข้างหน้าเป็นสิ่งเดียวกับคำนามที่อยู่ข้างหลังนะครับโอเคนะครับอันนี้เราก็ทราบได้แล้วคำศัพท์ที่เราไม่ทราบอีกอันหนึ่งก็คือคำว่า culprit ก็แปลว่าปัญหานั่นเองนะครับแต่จริงๆตัวนี้มันอาจจะมีความหมายของมันปลีกย่อยไปเราไม่ต้องสนใจนะครับแต่เรารู้ว่าในที่นี้มันจะมีความหมายเหมือนกับคำว่า problems นั่นเองนะครับโอเคต่อมา Now sleep specialists were saying that bad habits can cause it too แล้วทีนี้บางทีในเนื้อเรื่องเขามักจะถามว่า it ในที่นี้แทนอะไรนะครับเราก็ต้องดูเพราะเขาทำเป็นตัวดำๆไปแล้วเรื่องทั้งเรื่องนี้เราพูดถึงอะไรครับพี่เศษใช่ดังนั้น it ในที่นี้ก็คือเป็นโรคนอนไม่หลับนั่นเองนะครับ Now sleep specialists are saying that
bad habits can cause it too นะครับว่าผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่านิสัยที่ไม่ดีก็เป็นสาเหตุหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับโอเคครับย่อหน้าต่อไปเราก็อ่านเฉพาะอันประโยคแรกก็ได้นะครับ Dr. Thomas Coates, a University of California psychiatrist, said that many insomniacs relax too much during the day นะบอกว่า Dr. Thomas Coates เนี่ยเป็นนักจิตวิทยานะครับหรือว่าpsychiatrist นี่ก็คือเป็นพวกทางด้านจิตใจนะครับที่จิตเวชอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับคือที่มหาลัยแคลิฟอร์เนียนะครับได้กล่าวไว้ว่าคนที่นอนไม่หลับนะครับ insomniacs เนี่ยมักจะใช้เวลาในช่วงกลางวันเนี่ยสบายเกินไป too much relax นะครับหรือ relax too much นะครับคือเช่นไม่ได้ทำอะไรหนักนะครับนั่งนอนนะครับคือ relax มากเกินไปถ้าในตอนกลางคืนเนี่ยถ้ากลางวันเนี่ยเราทำงานไม่หนักนะครับกลางคืนมันจะไม่ค่อยเพลียแล้วมันก็จะไม่หลับนั่นเองนะครับดังนั้นคือถ้าเราอยากนอนหลับประการหนึ่งคือกลางวันเนี่ยก็คงต้องทำอะไรที่มันหนักๆเอาไปวิ่งสัก10 รอบนะครับทำนองนั้นนะครับก็อาจจะหลับได้ในตอนกลางคืนนะครับโอเคต่อมาย่อหน้าที่4ครับอ่านเฉพาะอันแรกก็ได้นะครับบอกว่า sleeping late on weekends can also disrupt the person's circadian rhythm นะครับโอเคการนอนตื่นสายนะครับในช่วงเวลาเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นสาเหตุหนึ่ง disrupt ก็คือทำให้เสียไปนะครับ circadian rhythm นิสิตก็ลองเดาดูสิครับว่าอย่างวันจันทร์ถึงศุกร์นิสิตเรียน8 โมงนิสิตก็ต้องตื่นอย่างน้อย7 โมงใช่ไหมพอเสาร์อาทิตย์ไม่มีก็นู่นอ่ะ10 โมงบางคนเที่ยงอะไรเงี้ยบางคนถามตื่นกี่โมงบ่าย 3ครับนะนิสิตบางคนนะครับโอ้ทำไมขนาดนั้นนะครับอันนี้การที่เราบอกว่า7มาตลอดแต่พอมาเสาร์อาทิตย์มันพวกลงมาเที่ยงหรือบ่าย 3นะครับมันก็แสดงว่าทำให้นาฬิกาชีวภาพเราเสียระบบไปคือเขาบอกว่าควรจะนอนและตื่นในเวลาที่ใกล้เคียงกันหรืออย่างน้อยๆเนี่ยขอให้ตื่นในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันกับทุกวันถึงแม้ว่าเราจะนอนหลับสายหรือดึกแค่ไหนก็ตามให้พยายามนอนแล้วก็ตื่นในเวลาที่ใกล้เคียงกันนะครับอย่างที่บ้านผมเนี่ยก็จะต้องไม่ว่าจะนอนกี่โมง7 โมงต้องตื่นบางทีนะครับแม่บอกว่าจะไปหลับต่อก็ได้ถ้าตื่นไปแล้วแต่เราตื่นแล้วเราก็ไม่หลับหรอกนะครับทำนองนั้นนะครับก็ต้องตื่นประมาณนั้น7 โมงเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องตื่นแต่ว่าหลังจากไม่ได้อยู่บ้านมาก็รู้ชูชากนะครับทำนองนั้นก็ตื่นตามอำเภอใจนะครับโอเคต่อมาลองดูนะครับอ่านประโยคย่อหน้าสุดท้ายเลยย่อหน้าสุดท้ายเนี่ยถือว่าบางทีสำคัญนะครับถ้ามันสั้นแล้วไม่เป็นภาระมากเนี่ยเราก็อ่านทั้งหมดก็ได้นะครับ What if a person has occasional sleepless nights นะครับถ้าคน1 คนเนี่ยนะครับจะมีปัญหานอนไม่หลับเป็นครั้งคราวละ occasional นี่แปลว่าเป็นครั้งคราวนะครับเขาบอกว่า listen to the old wives tale and drink a glass of warm milk before bedtime ก็ให้เป็นไงฟังนิทานนะครับฟังนิทานดื่มนมก่อนเข้านอนนะครับ According to Dr. Watson milk is rich in amino acid tryptophan นะครับบอกว่าดร. Watson เนี่ยเขาก็บอกว่านมเนี่ยมันจะอุดมไปด้วยกรดอะมิโนนะครับอะมิโนแอซิดใช่ไหมนะครับrich ในที่นี้ไม่ได้แปลว่ารวยนะครับนิสิตเราต้องดูในบริบทว่านมมันรวยกรดอะมิโนคงไม่ใช่นะครับก็คงต้องบอกว่านมเนี่ยมันอุดมไปด้วยหรือเต็มไปด้วยกรดอะมิโนนะครับแล้วทีนี้เขาก็ถามว่าทริปโตเพนเนี่ยเป็นอะไรนะครับทริปโตเพน is a building block of serotonin นะครับบอกว่าทริปโตเพนเนี่ยเป็นสารชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเหมือนเป็นองค์ประกอบของสารที่เรียกว่าเซโรโทนินนะครับเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นสารก็คือเขาเขียนคำว่า substance แล้วก็ทำตัวดำๆนะครับ that tells the brain to relax and go to sleep ถ้าสมมติว่ามีคำนามที่มันเป็นตัวดำๆแล้วเราไม่ทราบนะครับส่วนใหญ่แล้วสมมติว่าคำนามอยู่ตรงนี้นะครับเทคนิคที่จะดูนะครับแล้วก็เขาใส่คอมมา
เราก็ใส่อย่างนี้ไว้เราสามารถเดาได้เลยว่าคำนามที่เป็นคำนามที่เราไม่ทราบนั้นนะจะอยู่ตรงนี้แล้วใส่คอมมาส่วนที่หลังคอมมานะจะเป็นการให้คำจำกัดความของคำนามที่เราไม่ทราบนะครับอย่างเช่นคำว่าเซโรโทนินคืออะไรเราไม่รู้แต่เขาใส่คอมมาแล้วก็บอกว่า a substance that tells the brain to relax and go to sleep ก็คือหมายความว่าเป็นสารหรือว่าเป็นสารชนิดหนึ่งที่สั่งให้สมองพักผ่อนแล้วก็เพื่อจะได้นอนหลับนั่นเองนะครับเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างไวยากรณ์เนี่ยเราอย่าคิดว่าไม่สำคัญเนี่ยถ้าเราดูเป็นนะครับอย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับว่าเราก็จะเอามาช่วยในการอ่านเดาความหมายของคำศัพท์ที่เราไม่ทราบเช่นกันนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้ที่เมื่อวานที่พูดว่า n1 เท่ากับ n2 ถ้าสมมุติว่าคำศัพท์ที่เราไม่รู้ไม่ว่ามันจะอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังก็ตามแต่เมื่อกี้เนี่ยคำศัพท์ที่เราไม่ทราบก็คือคำว่า culprit ใช่ไหม culprit อยู่ข้างหลังแต่ข้างหน้าเขาใช้คำว่า problems ดังนั้นข้างหน้ากับข้างหลังเป็นสิ่งเดียวกันเราสามารถเดาได้ว่า culprit ก็คือ problems นะครับอย่างอันนี้ก็เหมือนกันมีคำนามอยู่ตรงนี้นะครับคำว่าเซโรโทนินเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรแต่เขาใช้คอมมานะครับแล้วก็มีส่วนอธิบายมาแสดงว่าส่วนที่เป็นคอมมาเนี่ยจะอธิบายคำที่ไม่ทราบข้างหน้าว่าคำที่ไม่ทราบข้างหน้านั้นมีความหมายว่าอะไรนะครับแบบนี้ก็จะช่วยได้นะครับอย่างตอนต้นเนี่ยนิสิตก็ถ้านิสิตอ่านเองนิสิตก็อาจจะไม่ทราบว่าคำว่า insomnia คืออะไรแต่เราสามารถเดาได้จากประโยคนั้นว่ามีคำว่า sleep ปรากฏอยู่แสดงว่าอาการ insomnia ก็คืออาการเกี่ยวกับการนอนนั่นเองแต่มันคงจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับการนอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนั้นสามารถเดาเนื้อเรื่องได้นะครับโอเคเราลองมาช่วยกันตอบคำถามเพียงแค่อ่านอันนี้มันสั้นเนาะอาจจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับข้อ 71 ครับข้อ 71 เขาถามว่าข้อ 71 เขาถามว่าข้อ 71 เขาถามว่า the article implies that a person with chronic insomnia has trouble sleeping นี่จากประโยคแรกนะครับจากบรรทัดแรกเลยนะครับข้อนี้อาจจะเป็นหนึ่งในข้อที่ยากอย่างที่ผมบอกนะครับว่านิสิตอาจจะต้องเดาว่าเนื้อเรื่องนี้บอกเป็นในเกี่ยวกับคนที่มีอาการโรคนอนไม่หลับอย่างเรื้อรังเนี่ยว่ามักจะมีปัญหานอนไม่หลับในช่วงไหน almost every night ในข้อ A only on weeknights ในช่วงกลางดึกของคืนเสาร์อาทิตย์เท่านั้น only on weekends ช่วงเวลาเสาร์อาทิตย์นะครับข้อ B only on weeknights ในช่วงเวลาที่บอกว่าวันที่เป็นวันทำการครับจันทร์ถึงศุกร์ครับ weeknights weekends คือเสาร์อาทิตย์ครับ D on rare occasions นานๆครั้งจากเนื้อเรื่องเนี่ยเราเดาได้ไหมครับว่าคนที่มีอาการนอนไม่หลับเนี่ยน่าจะเกิดอาการนอนไม่หลับในช่วงไหน A B C D A โอเคครับเดาได้คาดเดา imply ได้เพราะว่า spend their nights นั่นไงครับ nights ก็แสดงว่าหลายคืนต้องเกือบทุกคืนนั่นแหละ nights นะครับโอเคตรงนี้ต่อมาข้อ 72 For years it was thought insomnia was caused only by เมื่อกี้ก็อยู่ในย่อหน้าที่2เหมือนกันนะครับนั่นไงครับ For years it was thought that psychological problems were the only culprit แล้วตอนนี้เขาก็บอกว่า For years it was thought that insomnia was caused only by อะไร A B C D ใช่ครับดีมากนะครับข้อD นะครับ psychological problems นะครับปัญหาทางด้านจิตใจนะครับโอเคถัดมา 73 Dr. Thomas Coates believes that insomnia is caused by เมื่อกี้เราก็อ่านเจอเหมือนกันในย่อหน้าต่อมา Dr. Thomas Coates ที่เป็นนักจิตเวชทางมหาลัยแคลิฟอร์เนียบอกว่าใ
ช้คำว่า relax too much during the day นะครับอันไหนที่เป็นบอกว่า relax too much during the day ก็คือไม่ค่อยทำอะไรในช่วงเวลากลางวันนะครับอันไหนที่บอกว่าไม่ค่อยทำอะไรในช่วงเวลากลางวันครับข้อ A โอเค inactivity during the day in แปลว่าไม่ใช่ไหมบางทีเนี่ยเราคงต้องอาศัยพวกนี้นะครับพวก in พวก an อะไรอย่างเงี้ยที่บอกว่าแปลว่าไม่นะครับก็คือไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรทำนะครับก็ A เช่นเดียวกันนะครับ74ครับ circadian rhythm เราไม่ทราบเมื่อกี้circadian rhythm อยู่ที่ไหนก็คืออยู่ย่อหน้าที่ 4 เห็นไหมครับที่บอกว่า sleeping late on weekends can also disrupt a person's circadian rhythm เราก็เดาได้เหมือนกันนะครับว่าในการนอนของเราเนี่ยมันก็มีจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมแล้วที่เขาพูดถึงการนอนตื่นสายในช่วงเวลาเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะส่งผลต่อระบบนาฬิกาชีวภาพหรือว่าจังหวะชีวภาพของเราเหมือนกัน circadian rhythm เนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับนาฬิกาชีวภาพของเรานะครับอันไหนล่ะโอเค 4 ครับนะครับเดาได้จากเนื้อเรื่องนะครับนิสิตเพราะว่าเขาจะบอกเป็นในอยู่แล้วว่าถ้ามีคำศัพท์อะไรที่มันเกี่ยวข้องนะครับเดาได้จากเนื้อเรื่องนะครับ75นะครับก็74ก็คือ body's clock นะครับถูกต้อง75 Dr. Robert Watson advises his insomnia patients to เมื่อกี้เราก็อ่านเจอในย่อหน้าสุดท้ายนะครับ Dr. Watson คำตอบคือ C rise at the same time each day นะครับให้ตื่นนอนในช่วงเวลาเดียวกันนะครับโอเคต่อมา76ตอบอะไรครับ According to Dr. Watson drinking warm milk at bedtime เมื่อกี้ก็อยู่ในย่อหน้าสุดท้ายเช่นเดียวกันข้อ 4 โอเคครับดีมากครับนะครับก็คือหมายความว่าเป็นไงครับข้อ A บอกว่า isn't a wise tales and isn't effective อันนี้คนละเรื่องเลยนะครับผมบอกว่าการดื่มนมเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นนิทานกับแล้วก็ไม่ได้ผลนะครับนี่ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะครับข้อ B บอกว่า can be harmful to chronic insomniacs การดื่มนมเป็นอันตรายต่อคนนอนไม่หลับครับข้อ C helps occasional sleeplessness ช่วยการนอนไม่หลับที่เป็นชั่วครั้งชั่วคราวได้นะครับ is only effective with children อันนี้ไม่ได้พูดถึงเลยว่าการดื่มนมเนี่ยจะช่วยมีประสิทธิภาพได้ดีเฉพาะเด็กเท่านั้นนะครับเขาไม่ได้กล่าวถึงนะครับถัดมาข้อ 77 according to the article the word culprit อันนี้ผมก็เฉลยนิสิตไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าข้างหน้ากับข้างหลังเป็นสิ่งเดียวกันเขาก็เรียกอีกแล้วนะครับเขาก็กลัวว่าเราจะรู้นะครับเขาก็เรียกเขาไม่ใช้คำว่า problems แต่อันไหนล่ะครับที่มันใกล้เคียงกับคำว่า problem ที่สุดมีคำว่า chronic insomnia cause subject แล้วก็ result problem แปลว่าปัญหาใช่ไหมปัญหามันก็ต้องมีสาเหตุเราก็เดาได้ว่า culprit น่าจะเป็นข้างหน้ากับข้างหลังเหมือนกันไง problem คือ culprit ก็ต้องเกี่ยวกับสาเหตุใช่ไหมสาเหตุนะครับโอเคดังนั้นคำตอบคือ B สิครับ cause นะครับ cause นะครับ cause นะครับโอเคเราต้องดูบางทีเนี่ยเขาเรียกเนาะเพื่อว่าบางทีเนี่ยเขาจะบอกว่าเราอ่านเข้าใจหรือเปล่าไม่ใช่แค่ว่าดูคำในเนื้อเรื่องแล้วดูคำในโจทย์อันไหนที่มันใกล้เคียงกันเราก็หยิบอันนั้นเขาก็อาจจะเปลี่ยนคำนะอย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยเขาใช้คำว่า problem ใน n1 ใช่ไหมแล้วก็ใช้คำว่า culprit ใน n2 เรารู้แล้วว่า problem คือ culprit คือสาเหตุแต่ทีนี้ในโจทย์เนี่ยเขาไม่ได้มีคำว่า problem แต่เขาใช้คำว่า culprit คืออะไรก็คือ cause นั่นเอง cause ที่ทำให้เกิดปัญหานะครับ สาเหตุนั่นเองนะครับต่อมา 78 ครับ What does the pronoun it เมื่อกี้เราก็ดูแล้วคำว่า it น่าจะหมายความว่าอะไรเพราะว่าเวลาออกข้อสอบเนี่ยบางทีเขาจะไม่ถามคำศัพท์ว่าคำศัพท์คำนั้นแปลว่าอะไรเขาก็จะถามว่า pronoun เหล่านี้แทนอะไร
เมื่อกี้เราดูแล้วว่า it ในที่นี้มันน่าจะหมายถึงอะไร ถูกต้องครับ insomnia นะครับหมายถึงโรคนอนไม่หลับนั่นเองก็คือข้อ A นะครับ79ครับ disrupt ข้อนี้อาจจะยากเนาะเพราะว่านิสิตอาจจะไม่รู้เราก็อาจจะต้องเดาข้อนี้ครับนะครับ disrupt แปลว่าทำให้มันเสียไปนะครับทำให้มันเสียไปก็ข้อที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือข้อ A นะครับ disturb นะครับรบกวนทำให้มันเสียไปนะครับคำอื่นไม่เกี่ยวข้องนะครับ80ก็เช่นเดียวกันเมื่อกี้นะครับที่ผมอธิบายว่าการที่เขามีคำนามมานะครับแล้วคำที่อยู่ข้างหลังคอมมาจะเป็นตัวขยายเขาถามว่า substance ในที่นี้คืออะไร substance ก็คือสิ่งที่มันอยู่ข้างหน้ามันเนี่ยครับ substance คืออะไรครับ serotonin นั่นเองนะครับดังนั้นข้อ80ก็คือนะครับserotonin นะครับโทษที serotonin นะครับ B โอเคครับอ่านเมื่อกี้นี่คือแทบจะไม่จำเป็นต้องกลับไปดูเนื้อเรื่องอีกเลยนะครับเพราะว่าถ้าเนื้อเรื่องสั้นๆเนี่ยจะได้ประโยชน์มากนะครับแต่ถ้าเนื้อเรื่องยาวๆอาจจะจำเป็นต้องกลับไปดูอย่างอันแรกนะครับอย่างเมื่อกี้อ่านเฉพาะประโยคแรกๆนะครับแล้วก็ย้อนข้ามบางอันข้ามรายละเอียดบางอันไปย่นระยะเวลาได้เหมือนกันนะครับก็สามารถตอบคำถามได้ทั้งหมดถึง10 ข้อเลยนะครับอันนี้โอเคครับต่อมาอันที่3 Men on the Moon ครับมนุษย์บนดวงจันทร์ครับอันนี้สั้นมากนะครับเอา5 นาทีก็พอนะครับมีแค่5 ข้อนะครับ
โอเคครับมาดูคำตอบนะครับข้อนี้นะครับก็ถ้ามันสั้นๆแบบนี้เราก็จะมีถ้าย่อหน้าเดียวนะครับเราก็จะมีวิธีอีกวิธีหนึ่งที่จะทำได้ก็คือเราก็ลัดขั้นแรกไปเลยนะครับเราก็ไปดูโจทย์เอานะครับวิธีอีกอันหนึ่งก็คือลัดข้อ1ไปนะครับถ้ามันสั้นๆแบบนี้นะครับเราก็ลัดข้อ1ไปก็คือหมายความว่าเราอาจจะไม่ต้องดูอ่านอะไรแล้วครับเราก็ดูคำถามเลยนะครับถ้ามันสั้นๆแบบนี้นะครับขั้นถ้ามันสั้นเนี่ยก็ให้ดูคำถามนะครับให้ดูคำถามแล้วก็ดูคีย์เวิร์ดนะครับมาขั้นที่3เลยนะครับแล้วก็ดูว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็อาจจะตอบได้เลยโดยที่ประหยัดเวลาไปนะครับถ้า3ขั้นเนี่ยก็คือหมายความว่าถ้ามันเป็นเรื่องยาวๆเนี่ยเราทำอย่างนี้นะครับมันก็จะประหยัดเวลาแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันสั้นแค่ย่อหน้าเดียวเนี่ยนิสิตทำที่แบบที่3เลยนะครับก็ทำแบบที่3เลยก็คือให้ดูคำถามแล้วก็หาคีย์เวิร์ดว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วก็ไปดูว่าอยู่ในเนื้อเรื่องเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วมันตรงกับช้อยส์ข้อไหนหรือเปล่านะครับถ้ามันสั้นๆแบบนี้ก็จะเป็นวิธีลัดอีกวิธีหนึ่งนะครับโอเคเรามาดูเลยข้อ81นะครับเรามาดูข้อ81โจทย์เขาถามว่านะครับ The astronauts discovered the moon was covered with นะครับโอเคคำที่สำคัญเนี่ยก็จะอยู่ที่คำว่า covered นะครับนิสิต covered เราก็อาจจะไม่เข้าใจก็ได้ว่าคำว่า covered แปลว่าอะไรนิสิตกลับไปดูเนื้อเรื่องเลยส่วนใหญ่การตั้งคำถามเนี่ยมันจะถามไม่วกกลับไปกลับมานะครับคนที่เขา organize เรื่องของข้อสอบดีๆเนี่ยแน่นอนข้อแรกก็จะถามเกี่ยวกับช่วงต้นข้อ2ก็ลองลงมาข้อ3ก็เรียงตามลำดับบรรทัดนะครับเขาจะถามเรียงแบบนี้นิสิตก็ไปหาเลยว่าคำว่า cover เนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงต้นนะครับของเนื้อเรื่องนะครับไม่อยู่ประโยคแรกก็ประโยคที่2ประโยคที่3นะครับมันก็อยู่ประโยคที่3เห็นไหมครับที่บอกว่า the first thing they discovered was the moon was covered อยู่บรรทัดที่3คำว่า covered ลองดูซิ with อะไรในที่นี้ตรงกับ choice ข้อไหนครับ A โอเค81ก็คือข้อ A เลยครับอันนี้ถ้าสั้นๆแบบนี้เราใช้วิธีลัดดูโจทย์เลยนะครับแล้วมีคีย์เวิร์ดอะไรแล้วไปดูในเรื่องแล้วมาตอบนะครับโอเคอันนี้ก็จะไม่จำเป็นต้องอ่านเข้าใจก็ได้ถ้าเรื่องสั้นๆแบบนี้นะครับโอเคถัดมา82 The astronaut walked on the moon for อันนี้คำที่สำคัญก็คือว่า walked on the moon for เรารู้ว่าเดินอยู่บนดวงจันทร์เป็นเวลาเท่าไหร่เราลองไปหาในเรื่องที่ walk on the moon for นี่อยู่ตรงไหนบรรทัดที่5ใช่ไหมครับเห็นไหมครับบรรทัดที่5กลางบรรทัดที่5กลางนะครับ The two astronauts walked on the moon for 4 hours มีข้อไหนที่เป็นคำตอบ B โอเคครับ83ครับแล้วก็ The astronauts landed on the moon on คำว่า landed on the moon land กับ walk นี่ต่างกันเนาะ walk คือเดินใช่ไหม landed แปลว่าลงจอดก็คือมันเขานั่งยานอวกาศไปใช่ไหม landed ก็คือลงไปสู่พื้นดินหรือลงจอดเนี่ยเมื่อไหร่อยู่ข้างบนนะครับอันนี้จะกลับไปนิดนึงนะครับคำว่า landed on the moon อยู่ข้างบนครับ only ไม่ใช่ only on July 20th 1969 two American astronauts landed on the moon ตรงกับช้อยข้อไหนครับ A โอเค83 A ครับ84 The astronauts were อะไร Americans ครับ85อันนี้ก็คืออยู่ในโจทย์ข้ออยู่ในบรรทัดแรกเหมือนกันเขาบอกอยู่แล้วว่าเป็น American astronauts นะครับก็เป็น astronauts were Americans แน่นอนนะครับโอเค85ครับ84นี่ตอบ A นะครับ85ตอบ B โอเค The footprints
the astronaut may remain forever because แล้วก็ดูว่าคำว่า remain ที่เนี่ย forever นี่อยู่ตรงไหนคำสำคัญอยู่ที่ไหน footprints ใช่ไหมครับนี่เสร็จ footprints นี่เห็นไหมครับ footprints อยู่ตรงไหนครับบรรทัดที่ 4มันมี 2 ที่นะ the first footprints เนี่ยยังไม่ได้ตรงแต่ต้องเป็นอันที่ 2 the footprints could stay there forever นะครับมีคำไหนบ้างที่บอกว่า forever แล้วก็ยังต่อไปนิดนึงใช่ไหมครับ there is no wind no rain to wipe them away นะครับต่อไปนิดนึงนะครับมี A astronaut covered them with steel ไม่ใช่ moon has no wind or water to wipe them away นะครับข้อนี้ต่างหากใช่ไหมครับที่เป็นคำตอบโอเคครับดังนั้นข้อไหนเป็นคำตอบข้อ B นะครับโอเคอันนี้เรามาสรุปนิดนึงนะครับถ้าเรื่องยาวๆเนี่ยนิสิตทำตามขั้นตอน3ขั้นตอนนี้มันก็จะช่วยทำให้เร็วเพราะว่าเราคงไม่สามารถถ้าไปดูทีละข้อมันจะช้านะครับดังนั้นแต่ถ้าเรื่องสั้นๆเนี่ยนิสิตข้ามอันที่1อันที่2ไปนะครับเราไม่ต้องอ่านนะครับเรามาใช้อันที่3อย่างเมื่อกี้เนี่ยเราใช้เวลาเร็วมากนะครับในเรื่องข้อ81ถึง85เนี่ยให้ไปดูคำถามเลยแล้วก็มีคีย์เวิร์ดอยู่ตรงไหนแล้วก็ไปหาในโจทย์เลยนะครับดังนั้นข้อ85ถึง81ถึง85ก็ใช้ขั้นที่3ขั้นเดียวก็ได้แล้วนะตอนที่10ก็จะตอบคำถามได้ถูกแล้วก็ทำได้เร็วด้วยนะครับโอเคเรามาดูเนื้อเรื่องกันนิดนึงแล้วกันว่าเรื่องนี้เขามีใจความว่าอะไรนะครับใจความว่าอะไรเขาบอกว่า on July 20th 1969 two American astronauts landed on the moon นะครับในวันที่20กรกฎาคมปี1969นะครับนักบินอวกาศใช่ไหมครับนักบินอวกาศคือ astronauts เนี่ยชาวอเมริกัน2คนได้ไปเหยียบบนดวงจันทร์นะครับ Their names were Neil Armstrong and Edwin Aldrin นะครับ2คนนี้คือ Neil Armstrong แล้วก็ Edwin Aldrin นะครับ The first thing they discovered was that the moon was covered with gray dust so thick that they left footprints wherever they walked นะครับสิ่งหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์หรือว่านักบินอวกาศค้นพบบนดวงจันทร์ก็คือดวงจันทร์เนี่ยจะปกคลุมไปด้วยฝุ่นนะครับฝุ่นควันสีเทาๆนะครับซึ่งไม่ว่าพวกเขาจะเดินไปที่ไหนก็จะมีรอยเท้าตามไปด้วยนะครับจะมีรอยเท้าเต็มไปหมดนะครับ Those were first footprints ever made on the moon รอยเท้าเหล่านั้นก็เป็นรอยเท้าแรกๆที่อยู่บนดวงจันทร์นะครับ The footprints could stay there forever นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือรอยเท้าเหล่านั้นก็จะอยู่บนดวงจันทร์ตลอดไปนะครับเพราะอะไร There is no wind or rain to wipe them away ดวงจันทร์เนี่ยนะครับจะไม่มีลมและจะไม่มีฝนเพื่อพัดหรือชำระล้างรอยเท้าเหล่านั้นให้หายไปนะครับ The two astronauts walked on the moon for 4 hours นะครับเขาใช้เวลาอยู่บนดวงจันทร์เนี่ยประมาณ4ชั่วโมงนะครับเดินอยู่บนดวงจันทร์ประมาณนั้น They pick up rocks for Earth scientists to study นะครับแล้วก็เก็บหินจากนอกโลกมานะครับเพื่อให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยศึกษานะครับ They set up machines to find out things scientists wanted to know แล้วก็เป็นไงครับเขาก็ไปสำรวจโดยการติดตั้งแมชชีนอะไรสักอย่างเพื่อค้นหาสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์อยากรู้นะครับก่อนที่เขาจะไปเนี่ยเขาก็คุยกับนักวิทยาศาสตร์ว่านักวิทยาศาสตร์อยากรู้อะไรเขาก็ทำสิ่งนั้นนะครับ Then they began to long trip back home นะครับ Then they began the long trip back to Earth นะครับก็เดินทางกลับโลกแต่ใช้เวลาอยู่ที่นั่นแค่4ชั่วโมงเท่านั้นนะครับน้องนั้นครับแต่จริงๆเราก็มีคนบอกนะครับว่าการไปเหยียบดวงจันทร์จริงๆอาจจะเป็นการจัดฉากก็ได้นะครับมีคนบอกเหมือนกันว่าจริงๆแล้วมนุษย์อาจจะยังไม่เคยไปเหยียบดวงจันทร์2คนนี้ก็ไปไม่ถึงดวงจันทร์เช่นเดียวกันอาจจะเป็นทฤษฎีลวงโลกหรือว่าทฤษฎีสมคบคิดนะครับของสหรัฐอเมริกาตอนนั้นที่เขาแข่งกับโซเวียตใช่ไหมครับยานสปุตนิกที่ขึ้นไปก็สิ่งที่อยู่ในนี้ก็เป็นสุนัขที่ตายแล้วอะไรเงี้ยจริงๆแล้วก็อาจจะเป็นโรงถ่าย
ในองค์การนาซาที่ใดที่หนึ่งในอเมริกาเพราะจากวิดีโอที่ถ่ายเนี่ยเขาถามว่าบนดวงจันทร์ไม่มีลมเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่ามีธงสั่นพับๆอยู่ข้างหลังตอนที่นักวิทยาศาสตร์เดินลงไปนะครับทำนองนั้นเอาแล้วไม่มีลมแล้วมันพัดได้ไงนะครับประมาณนั้นเขาก็เลยถามว่าวิดีโอตรงนั้นน่ะอาจจะทำในโรงถ่ายที่ใดที่หนึ่งนะครับแล้วที่สำคัญหลักฐานอีกงานหนึ่งที่เขาจับได้ว่าอาจจะเป็นการจับฉายก็คือว่าการที่เรายืนอยู่บนที่ใดที่หนึ่งเนี่ยถ้ามันมีแสงมาจากหลายที่เงาเราจะเป็นทอดยาวเป็นหลายแฉกครับแต่ว่าการที่เราอยู่บนโลกเนี่ยแล้วมีดวงอาทิตย์ส่องมาเราจะมีเงาไปทางเดียวเท่านั้นนะครับแสดงว่าบนนั้นเนี่ยอาจจะมีไฟอยู่หลายดวง1 2 3 4แล้วรูปที่ถ่ายมาเงามีมากกว่า1แฉกนะครับมีไปเส้นนี้คือจะมีไฟจากที่ไหนได้หรอถ้าไม่ใช่เงาจากดวงอาทิตย์จะมีแค่ดวงเดียวใช่ไหมมันจะต้องมีไฟจากส่องจากทางอื่นด้วยนะครับทำนองนั้นแล้วก่อนที่จะลงไปใครลงไปก่อนนะครับเขาบอกว่ามีการถ่ายวิดีโอที่นิว อาร์มสตรองเดินลงออกจากยานก็เขาเป็นคนแรกแล้วใครไปยืนออกไปก่อนไปถ่ายเขาอะครับนะครับนอกนั้นนะครับก็มีการถ่ายฉากที่นิว อาร์มสตรองเนี่ยออกจากดานนั้นเดินไปแต่ปรากฏว่ามีการถ่ายรูปที่นิว อาร์มสตรองเนี่ยออกจากยานไปแล้วคนที่ถ่ายเป็นใครที่อยู่ข้างนอกนั่นนะครับนี่เสร็จครับใช่ไหมครับเขาบอกว่าเขาเป็นคนแรกนะครับนอกนั้นครับงั้นก็แสดงว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่เป็นเพื่อนเขาหรือเปล่าเอ็ดวินยอมเสียสละเดี๋ยวจะออกไปรอแล้วให้คุณเดินลงมาแล้วก็ให้คุณเป็นคนแรกนะแต่เขาต่างหากที่เป็นคนถือกล้องลงไปแล้วต้องเป็นคนแรกใช่ไหมไม่ใช่นิว อาร์มสตรองนะครับประมาณนั้นก็มีการคิดกันอยู่ว่าอาจจะเป็นเรื่องลวงโลกนะครับประมาณนั้นครับแต่องค์การนาซาก็ไม่ได้ยอมรับหรือไม่ได้ปฏิเสธกับข้อความนี้นะครับโอเคมาดูอันต่อไปนะครับเรื่องที่4ครับ some interesting word history นะครับ some interesting word history เขาบอกว่าจริงๆแล้วคำทุกคำในภาษาเนี่ยบางทีอาจจะมีที่มานะครับ word history ก็คือประวัติความเป็นมาของคำข้อ86ถึง90เนี่ยนิสิตก็ใช้วิธีลัดก็คือตอบเราจะข้ามขั้น1 2ไปนะครับเราก็ถ้าเรื่องสั้นๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำตามขั้นนี้แต่เราทำเฉพาะอันที่3ดูโจทย์นะครับโจทย์ว่ามีคีย์เวิร์ดอะไรบ้างเราก็กลับเป็นหาในเนื้อเรื่องแล้วก็ดูว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยตัวที่คีย์เวิร์ดอยู่นะในช้อยอะไรที่มันอยู่ใกล้เคียงกันมากที่สุดตัวนั้นแหละจะเป็นคำตอบนะครับอาจจะนะครับเพราะบางทีถ้าคนที่เขาทำข้อสอบเก่งๆถ้าเขาไม่อยากช่วยเรามากนะครับเขาก็อาจจะเปลี่ยนคำเปลี่ยนที่หลอกลวงเรานิดหน่อยแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าแค่นิสิตอ่านได้อ่านเจอแล้วหาคำตอบได้เนี่ยก็จะถูกแล้วนะครับยกเว้นแต่ว่ามันยากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคให้เวลาทำสัก5 นาทีก็พอนะครับวันนี้
ข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับข้อนี้ไม่ยากนะครับถ้านิสิตดูคำถามนะครับแล้วก็ดูว่าคีย์เวิร์ดในคำถามนั้นคืออะไรแล้วเราก็กลับไปหาในเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็วงหรือหาก็ได้แล้วก็รู้ว่าใกล้ๆกันนั้นน่ะคีย์เวิร์ดที่เราเจอในเนื้อเรื่องเนี่ยมันตรงกับ choice ตัวไหนนะครับ A B C D นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำตอบรู้สึกจะมีคำตอบเกือบหมดนะครับแต่บางทีเขาอาจจะพลิกแพลงคำตอบนิดนึงนะครับเพื่อจะดูว่าเราสามารถหาคำตอบที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับโอเคมาดูนะครับ86นะครับ The story said that nearly every word has เราก็ดูนะครับว่าเนื้อเรื่องกล่าวว่าทุกคำเนี่ยมีอะไรคำว่า word เนี่ยมันอยู่ตรงไหนครับแล้วก็กลับไปดูอยู่ต้นประโยคอยู่ต้นเรื่องเลยนะครับเขาบอกว่า nearly every word has a story ดังนั้นคำว่า word เป็นคีย์เวิร์ดของเราใช่ไหมแล้วก็มันอยู่ใกล้กับคำว่า story ที่อยู่ในเนื้อเรื่องเราก็กลับมาดูใน choice นะครับว่าตัวไหนที่มีคำว่า story บ้างคำตอบคือ C ครับ C นะครับได้คำตอบนะครับโอเคนะครับแบบนี้ก็จะเร็วมากนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องอ่านถ้ามันสั้นๆนะครับอันนี้จะใช้ในกรณีที่มันสั้นนะครับโอเคถ้าเรื่องสั้นถัดมาข้อ 87 most people fast นะครับ fast นี่เราอาจจะไม่รู้นะคำว่า fast นี่คืออะไรนะครับแต่เราสามารถรู้ได้จากเนื้อเรื่องนะครับโอเคทีนี้เรากลับไปดูซิคำว่า people fast นี่อยู่ตรงไหนในบรรทัดที่3ใช่ไหมครับในบรรทัดที่3 most people fast from bedtime until they rise in the morning แล้วดูคำใกล้เคียงของคำว่า fast เนี่ยอยู่ที่ไหนในเนื้อเรื่องครับมีคำว่า bedtime ใช่ไหมครับแล้วก็ until they rise in the morning ตัวไหนตรงกับคีย์เวิร์ดมากที่สุดในเนื้อเรื่องใน choice ครับ C โอเค87ก็ตอบ C นะครับ88ครับ The word breakfast describes the meal at which a person มีคำว่าอันนี้อาจจะหาไม่ได้โดยตรงนะครับสำหรับข้อนี้นะครับเราคงต้องดูว่าคำว่า breakfast นี่อยู่ตรงไหนเนาะนะครับเราไปดูซิโอเคก็เริ่มจากตรงนั้นนะครับเขาบอกว่า the word breakfast for example is made up of two smaller words นะครับจริงๆแล้วคำว่า breakfast เนี่ยมันมาจากคำสองคำมารวมกันนะครับในภาษาอังกฤษคือคำว่า break แล้วก็คำว่า fast นะครับโอเคเราอาจจะ break เนี่ยเรารู้แปลว่าหยุดนะแต่ fast เนี่ยเราไม่รู้แปลว่าอะไรนะครับแต่บางคนอาจจะเดาได้แปลว่าเร็วใช่ไหมแต่มันไม่ใช่นะครับอันนั้นไม่ใช่ความหมายของคำว่า fast ในที่นี้นะครับอันนี้มันจะเป็น verb นะครับคำว่า fast ในที่นี้มันจะเป็น verb แปลว่าอะไรลองดูเราจะสามารถรู้ได้จากประโยคต่อไปครับ when someone fasts it means he or she doesn't eat นะครับเรารู้ได้เลยว่าตอนที่คนเรา fast เนี่ยคือหมายความว่าเราไม่กินนั่นเองนะครับดังนั้นคำว่า fast ก็คือแบบว่าไม่กินก็คืออดนะครับคำว่า fast ก็คืออดนะครับเราสามารถเดาได้จาก context นะครับอันนี้คือวิธีการดูอีกอย่างหนึ่งว่าเราไม่ทราบความหมายตรงนั้นเราดูจากอะไรมันก็จะบอกไว้ในเนื้อเรื่องเหมือนกันนะครับว่า when someone fasts นี่คือ it means he or she doesn't eat หมายความว่าไม่กินคืออดนั่นเองนะครับโอเคครับแล้วทีนี้ต่อมาเขาบอกว่า most people